หินใหญ่มากเลยเนี่ยอ๋อนี่ผาที่ข้างบนเนี่ยที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้ก็บอกว่าโยนอะไรลงไปอ่ะอาจจะมีคนอยู่ข้างล่างไม่อยากเดินก็วิ่งสิจ๊ะเป็นลูกปั้นแล้วลูกปั้นยืน2 3อะไรวะมันทำท่างั้นเหรอเป็นลูกปั้นเดี๋ยวเดินไปดูลูกไปนี่ลูกวาดดูบนนู้นนู่นพึ่งอะไรอะพึ่งจริงแบนทำไมแบนงั้นอ่ะโอ้น่